สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับจีนเช่นเคยนะคะมาอยู่ในช่วงของการสอนใช้โปรแกรมนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์นะคะเอฟเฟกต์พ่นสเปรย์เนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะมีวิธีการทำยังไงบ้างนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ไปถ่ายเป็นวิดีโอฟุตเทจของเรามาก่อนนะคะอันนี้ก็คือที่ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้เป็นฟุตเทจที่เราถ่ายมานะคะเป็นภาพเปล่าๆที่เราพ่นแบบหน้าจอนะคะพ่นแบบกล้องพ่นเปล่าๆนะคะจุดๆก็พ่นไปเลยพ่นไปหลายๆแบบนะคะแล้วก็มาเลือกเอาว่าชอบอันไหนนะคะคือมันจะมี2วิธีนะคะก็คือเราแกะจากตัวฟุตเทจที่เราทำนะคะหรือว่าเราจะดูเอฟเฟกต์แล้วเดี๋ยวเอาใหม่ขอจูนใหม่เราจะทำเอฟเฟกต์พ่นก่อนในคอมก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ไปจำว่าเราทำเอฟเฟกต์ลากแบบไหนนะคะกับลำดับที่2เราก็ทำเอฟเฟกต์ทีหลังไปดูจากคลิปที่เราพ่นหน้าจอเปล่านะคะก็มี2อย่างนะคะอันนี้จะเปิดตัวอย่างนะคะที่ทดลองทำชีวิตอันนี้พ่นไปเลยนี่นะคะเสร็จออกมาแล้วมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะนี่อันนี้พอดีว่าแอบตัดต่อให้มันตรงกับเอฟเฟกต์ตัวที่เราทำไว้สำเร็จแล้วนะคะตัวนี้คือเอฟเฟกต์ที่เราพ่นสำเร็จแล้วนะคะเรามาดูวิธีทำเอฟเฟกต์ตัวนี้กันก่อนเลยนะคะขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยนะคะเราก็ใช้โปรแกรม Photoshop นะคะในการทำเลยนะคะเปิด Photoshop นะคะแล้วก็สร้างขนาดเท่ากับสกรีนวิดีโอทั่วไปเลยนะคะแนวนอนนะคะแล้วก็ resolution สัก300ก็ได้ค่ะ resolution 300 RGB color แล้วก็ create เลยหลังจากนั้นนะคะเราก็จะได้พื้นเปล่าๆมากดบวกเข้าไปตรงเลเยอร์ตรงนี้นะคะกดบวกอีกอันนึงแล้วก็คลิกตรงเลเยอร์1ข้างล่างนี้นะคะกดไปที่ถังสีก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาเลือกสีเขียวโทนไหนก็ได้นะคะเอาเป็นเขียวนี้แล้วกันเนาะเขียวนี้ก็ได้นะคะแบบฉากเขียวนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเลือกตรงเลเยอร์2นะคะที่เราสร้างแล้วก็กดไปที่ตัว B นี่อันนี้พอดีว่าเราโหลดเอฟเฟกต์บัชที่มันเป็นสเปรย์แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเอฟเฟกต์บัชที่มันเป็นสเปรย์ปุ๊บตัวนี้นะคะสงสัยใช่ไหมคะว่าเราจะโหลดยังไงนะคะวิธีตรงนี้ไม่ยากเลยนะคะเราก็มาที่ Google นะคะแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าสเปรย์ Photoshop Brush สเปรย์ Photoshop Brush นะคะหลังจากนั้นก็ไปหาดาวน์โหลดเลยนะคะเว็บลิงก์ไหนก็ได้เนาะใช่แล้วเราโหลดอันนี้นะคะนี่เนาะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะก็ฟรีดาวน์โหลดเลยนะคะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นให้เราโหลดเลยก็กดโหลดเข้าไปเลยนะคะ20ของสเปรย์หลังจากนั้นเราก็กด extract file นะคะนี่มันก็จะเป็น20สเปรย์ ABR นะคะได้ไฟล์ตรงนี้แล้วทำยังไงนะคะก็มาที่ Photoshop นะคะแล้วก็ที่แปลงตรงนี้นะคะกด3แฉกตรงนี้นะคะกดไปที่ Brush 3แฉกตรงนี้แล้วก็ Import Brush ตรงนี้นะคะนี่เราก็จะได้เมื่อกี้นะคะที่เราโหลดมาเมื่อกี้เราก็กดโหลดไปเลยอันนี้พอดีโหลดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วมันก็จะมาขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะให้เราเลือกอันไหนก็ได้นะคะคือมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแตกต่างนะคะเราโหลดมาเยอะมากเลยนะคะมีขนสัตว์มีอะไรนี่สเปรย์ตรงนี้อยู่ด้านล่างสุดที่เราโหลดนะคะสมมติเป็นอันนี้แล้วกันเนาะสมมติเป็นอันนี้นะคะก็ไปเลือกสีว่าเราอยากให้สเปรย์เราสีอะไรนะคะเราเอาเป็นสีนี้แล้วกันเนาะจะได้แล้วกดจิ้มเข้าไปในการพ่นตรงกลางสมมติว่าเราจิ้มเข้าไปตรงกลางหน้าจอก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็พ่นแบบชุด
มือนในวิดีโอแล้วนะคะระหว่างที่เราพ่นเนี่ยเราก็อัดหน้าจอไปด้วยนะคะอัดหน้าจอไปเลยมันก็จะเป็นฉากเขียวนะคะที่เราทำแล้วก็อัดหน้าจอก็จะได้ไฟล์สมมติว่าเราอัดเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้ไฟล์อยู่ตรงนี้นะคะนี่ที่เราก็จะได้ไฟล์ประมาณนี้นะคะนี่ได้แล้วมันก็จะเห็นดีเทลเนี่ยนะคะเห็นดีเทลกรอบด้านข้างปกตินะคะเพราะว่าเราอัดหน้าจอมันก็จะเห็นทั้งหมดเป็นเรื่องปกติเลยนะคะหลังจากนั้นเราทำยังไงต่อกับไฟล์ตรงนี้นะคะเราก็ดึงไปทำในโปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะคะตึ๊ดดึงมาแล้วก็อันลิงก์มันก่อนอันลิงก์เอาเฉพาะตรงนี้นะคะปิดตาอยู่มันก็จะได้อย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็ครอปให้มันเห็นเฉพาะตรงแค่สีเขียวนะคะโดยการเพิ่มขนาดนะคะขนาดที่มันเต็มจอเนาะน่าจะสัก150นะคะ150ด้านข้างนะคะนี่แค่นี้เองเราก็จะได้แค่ฉากเขียวตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ตัดคัตติ้งเอาเฉพาะตรงนี้แค่ตรงนี้เรียบร้อยละเอาแค่ส่วนที่เราต้องการนะคะหลังจากนั้นเราได้ตัวนี้มันก็จะยังเป็นเห็นฉากสีเขียวใช่ไหมคะเรามาตรงช่องเอฟเฟกต์เลยนะคะแล้วก็พิมพ์ไปที่คีย์เลือก Alta Key นะคะโยนลงมาแล้วก็ดูดสีเลยนะคะดูดสีเขียวนี้ออกไปแค่นี้เองก็จะได้แค่ฉากโล่งๆเปล่าๆเป็นสเปรย์นะคะแล้วก็เอาคลิปที่เราทำเนี่ยฟุตเทจตรงนี้ที่เราทำนะคะก็เอามาวางเลยแล้วก็เลือกดูก่อนว่าเราจะเอาตรงไหนนะคะนี่โอ้โหเราพ่นไว้หลายอันมากอันนี้แล้วกันนี่ชื่อเอาอันนี้แล้วกันนะคะก็ลากมาเลยนี่แล้วแค่นี้เองนะคะกับเอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะยังไม่ค่อยตรงนะคะเราก็ไปปรับแต่งจัดถ้ามันไม่ตรงอย่างเงี้ยนะคะมีวิธีแก้ก็คือเราลบสีดำออกนะคะแล้วก็เนี่ยเราก็ดูเลยช็อตต่อช็อตพ่นอย่างนี้ก่อนแล้วก็มาอย่างนี้ก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ไปซ่อมที่บัชอัดใหม่เลยซ่อมอย่างนี้ก่อนจุดให้มันตรงนะคะความยาวสปีดให้มันตรงกับวิดีโอตัวนี้ของเราค่อยๆดูช็อตต่อช็อตเลยนะคะพ่นให้มันเนียบๆเหมือนเลยนะคะหรือว่าถ้าใครไม่อยากทำตัวเนี้ยตัวสเปรย์ใหม่นะคะเราก็มาจัดที่ตัววิดีโอของเรานะคะให้มันตรงกับที่เอฟเฟกต์นะคะนี่อันนี้พอดีเราจัดเรียบร้อยแล้วนะคะตัดต่อแปะไปแค่นี้เองนะคะง่ายๆเลยใส่เอฟเฟกต์เสียงก็ได้นะคะเพื่อความเนียนใส่เอฟเฟกต์เสียงสเปรย์เพิ่มเข้าไปเพราะว่านี้เราไม่ได้พ่นจริงมันก็จะไม่มีเสียงใช่ไหมคะเราก็ไปหาเอฟเฟกต์พ่นนี่ Sound Effect ค่ะเราเสียง Sound Effect ขึ้นมาจุดแรกใช่ไหมเราก็ชิปเข้าไปชิปคนเข้าไปชิปหน่อยโอเคชิปตัวนี่ค่ะ
ได้ละนี่เนียนมากเลยนะโอเคได้ละนี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปพ่นกับหน้าจอของเราเลยนะคะเราแค่เนี่ยใช้เอฟเฟกต์ง่ายๆเลยนะคะเนี่ยเราสามารถอัดแอปนะคะเป็นแนวทางของเราได้นะคะหลักการมันมีแค่ฉากเขียวอย่างค่ะฉากเขียวก็คือเราทำให้มันเป็นสีเขียวเพื่อที่เราจะไปดูดสีออกนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็บางคนอาจจะทำเป็นของไม่ใช้บรัชนี้ก็ได้นะคะก็ใช้บรัชอื่นนะคะนี่ขนสัตว์นอนที่โหลดมาเอาไว้วาดรูปนะคะจะใช้เป็นธรรมดาก็ได้นะคะนี่ธรรมดาเพื่อที่เราจะได้แบบตึ๊ดเนี่ยนะคะเนี่ยมันก็จะได้ละเราก็จะได้เอฟเฟกต์ตึ๊ดนี่นะคะก็จะได้เอฟเฟกต์เป็นของเราขึ้นมาเลยนะที่เราจะทำยังไงก็ได้นะคะเดี๋ยวว่ามาตรงนี้ค่อยๆตึ๊ดหรืออะไรรัวๆเป็นจอเนี่ยแล้วก็ทำได้หมดเลยนะคะจะเป็นสีสดใสสีฟ้าสีชมพูอะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เรานี่ก็อัดแอปได้เลยนะคะของเราก็จะเป็นอย่างนี้เนาะลองเรนเดอร์ออกมาให้ดูกันนะคะมันจะเป็นยังไงเนาะเรนเดอร์อันนี้นะคะให้ดูเร็วมากเลยนะคะเรนเดอร์แค่5 วินาทีคอมค่อนข้างเร็วนะคะเรียบร้อยมาแล้วถือว่าเนียนอยู่นะคะเนี่ยเนียนเลยนะเนี่ยเพราะว่าสเปรย์จริงๆอะมันก็แบบเท็กเจอร์มันก็ประมาณนี้นะคะเวลาที่พ่นไปเนียนเลยนะคะเต็มเลยสีดำเลยเราน่าจะทำไปประกอบวิดีโอตอนพ่นสีล้อนะคะระหว่างที่พ่นไปจะได้สร้างความน่าสนใจนะคะไม่ทันละแต่ว่าอันนี้เราเพิ่งนึกได้นะคะลองคิดเล่นๆในหัวว่าเวลาที่เราจะพ่นเห็นเขาพ่นอะไรตรงหน้าจอเข้าไปเนี่ยเขาทำยังไงนะคะถ้าเราไม่อยากพ่นจริงๆก็ประมาณนี้ก็ได้นะคะค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับเทคนิคดีๆในวันนี้นะคะถ้าใครชื่นชอบหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะช่วยกันกดไลค์นะคะแล้วก็แชร์เทคนิคต่างๆเนี่ยไปในเพลย์ลิสต์ลงไปใน Facebook ช่วยกันกดติดตามด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตนะคะว่าเราจะเอาอะไรเนี่ยมาให้ดูกันอีกนะคะอาทิตย์หน้าเนี่ยหรือว่าคลิปต่อไปเนี่ยคิดอยู่นะคะว่าจะทำเกี่ยวกับรถนะคะเพราะว่าห่างหายมานานแล้วนะคะเกี่ยวกับรถเดี๋ยวจะทำอะไรนะคะช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะยังไงก็วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนค่ะบ๊ายบาย